우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 베드로 전서 요한복음 21장 17절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ทุก 하겠습니다. ท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะยืนยันความเชื่อด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่21ข้อที่17ด้วยกันนะครับว่า 베드로가 근심하여 가로되 주여 모든 것을 아시오매 내가 주를 사랑하는 줄을 주께서 아시나이다. 예수께서 가라사대 내 양을 먹이라. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 แล้ว 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신의 상처를 알고 พระเจ้า 계십니다. ทรงรู้จักบาดแผลของท่าน 우리는 지금까지 살아오면서 누구나 상처가 있습니다. แน่นอนครับว่าทุกท่านเราใช้ชีวิตเรามีล้วนมีบาดแผลครับ 근데 그 상처를 홀로 갖고 있으면 그것은 상처로 남는데요. ถ้าบาดแผลนี้เราถือครองไว้เพียงลำพังมันจะหลงเหลือไว้เป็นบาดแผลครับ 그 상처를 주님께서 아시게 되면 แต่เมื่อพระเจ้ารู้จักบาดแผลของเรานี้ 그것은 상처로 끝나는 것이 아니라 나와 같은 그런 상처를 가진 다른 사람을 치유하는 도구가 되는 มันจะ 겁니다. ไม่จบลงที่บาดแผลครับแต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เยียวยาผู้อื่นครับ 이 사실을 오늘 말씀 속에서 확인하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะยืนยันความจริงนี้ร่วมกันในพระวจนะในวันนี้ 내가 누구의 딸이냐라는 제목의 말씀으로 오늘 말씀을 나누도록 เราแบ่ง 하겠습니다. ปันพระวจนะโดยหัวข้อเธอเป็นบุตรหญิงของใครครับ 먼저 서론적으로 말씀드리면요. ในบทนำครับทุกท่าน 지금 우리는 설교의 말씀을 듣고 ตอน 있습니다. นี้เรากำลังฟังพระวจนะที่เป็นคำเทศนาครับ 설교가 뭐냐? คำเทศนานั้นคืออะไร 하나님이 사람을 세워서 พระเจ้าทรงแต่งตั้งผู้คนขึ้น 구약과 신약을 통해서 แล้วโดยผ่านพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ 곧 하나님과 그리스도를 통해서 หรือถ้าพูดใหม่นะครับโดยผ่านพระเจ้าและโดยผ่านพระเยซูคริสต์ 앞으로 일어날 일에 대해서 미리 말씀을 주시는 것이 설교예요. พระองค์ทรงให้พระวจนะล่วงหน้าถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนั่นแหละครับคือคำเทศนา 근데 그 설교를 예수님께서도 이 땅에 오셔서 하셨어요. และคำเทศนานี้พระเยซูมาบนแผ่นดินนี้ก็ทรงให้คำเทศนาเช่นกันครับ 그래서 예수님이 하신 설교는 그 내용이 뭐냐? เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่พระเยซูทรงเทศนานั้นคืออะไร 이 땅에 사는 우리에게 하나님의 나라를 말씀하신 거예요. พูดถึงอาณาจักรของพระเจ้าให้แก่เราที่ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกนี้ครับ 여러분 하나님의 나라를 말씀하실 분이 이 땅에 누가 ทุก 있습니까? ท่านครับมีใครในโลกใบนี้ที่จะพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าครับ 하나님이신 예수님이 이 땅에 오셔서 하실 수 있는 예수님만이 하실 수 있는 설교예요. เป็นคำเทศนาที่มีเพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจึงสามารถเทศนาได้ 근데 그 예수님은 구약의 말씀을 가지고 하나님의 나라를 설명하셨어요. และพระเยซูทรงพูดและเทศนาโดยเอาพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมมาเทศนาครับ 왜냐 예수님 시대에는 신약이 เพ 없었으니까요. ราะในยุคสมัยของพระเยซูนั้นไม่มีพระคัมภีร์ใหม่ครับ 구약의 말씀만을 가지고 하나님의 나라에 대해서 설명하신 พ 거예요. ระองค์ทรงอธิบายถึงแผ่นดินของพระเจ้าโดยพระวจนะในพระคัมภีร์เดิม 여러분 나라의 조건이 뭡니까? ทุกท่านครับเงื่อนไขของการเป็นแผ่นดินหรือเป็นอาณาจักรนั้น 백성이 있어야 되고 땅이 있어야 되고 주권이 있어야 돼요. ต้องมีประชาชนต้องมีแผ่นดินและต้องมีอธิปไตยครับ 그래서 하나님의 나라는 어떻게 이루어지느냐? เพราะฉะนั้นแผ่นดินของพระเจ้านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร 하나님의 백성이 있어야 되고 하나님이 통치하시는 땅이 있어야 되고 거기에 하나님의 주인된 권리가 있어야 되는 거예요. ในอาณาจักรของพระเจ้านั้นต้องมีประชาชนของพระเจ้าต้องมีแผ่นดินของพระเจ้า และมีอธิปไตยของพระเจ้าครับ 그래서 이 땅을 사는 자들에게 이 땅에서 하나님의 나라를 체험하고 영원한 하나님의 나라를 소망으로 하는 그 말씀을 설교하신 거예요. เพราะฉะนั้นพระองค์จึงเทศนาในสิ่งที่เป็นอาณาจักรของพระเจ้าที่เราผู้คนที่ใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้จะมีความหวังในอาณาจักรของพระองค์ 그런가 하면 우리 성경에서 특별히 사도행전을 통해서 보면 사도들의 설교가 있었죠. แล้วในพระคัมภีร์ใหม่ครับโดยเฉพาะในพระธรรมกิจการมีคำเทศนาของเหล่าอัครทูตครับ 사도였던 베드로와 바울이 설교를 했어요. คำเทศนาของเปโตรและเปาโลที่เป็นอัครทูต 사도는 아니지만 사도의 주라는 스데반 집사님이 설교를 하셨어요. แล้วมีมัคคณายกสเตเฟนที่ไม่ได้เป็นมัคคณายกแต่เขาก็ได้ทำการเทศนาครับ 그 설교의 내용은 뭐냐? แล้วเนื้อหาในคำเทศนาของพวกเขานั้นคืออะไร 예수 그리스도의 십자가의 죽음과 부활 곧 복음입니다. คือการตายบนไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์หรือก็คือข่าวประเสริฐครับ 왜냐 그 사도들이 그 집사님이 예수님의 죽으심과 부활을 목격한 เพราะ 자들이니까. เราอัครทูตเหล่านั้นเขาเป็นผู้ที่ได้พบเห็นจริงถึงการที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตาย 이 땅에 전달되어지는 말씀 중에 가장 고귀한 말씀이 뭡니까? ทุกท่านครับพระวจนะที่ล้ำค่าที่สุดที่ถูกถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันนี้คืออะไรครับ 예수님이 전하신 하나님의 나라예요. คืออาณาจักรของพระเจ้าที่พระเยซูทรงตรัสครับ
그 하나님의 나라가 어떻게 이루어질 수 있습니까? แล้วอาณาจักรของพระเจ้านั้นจะสำเร็จขึ้นได้อย่างไรครับ 오직 그리스도의 십자가와 부활만이 가능한 โดย 거예요. ผ่านไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่อาณาจักรของพระเจ้าจะมาตั้งอยู่ 그래서 예수님의 설교 말씀을 통해서 사도들의 설교 말씀을 통해서 우리가 그 말씀을 전달하는 겁니다. เพราะฉะนั้นโดยผ่านคำเทศนาขององค์พระเยซูคริสต์โดยผ่านคำเทศนาของอัครทูตเราได้รับคำเทศนาเหล่านี้มา 그래서 오늘 이 시간에 하나님이 저를 세웠을 뿐이지 여러분들 전부는 그 사실을 믿고 그 설교의 말씀을 들었다면 여러분들은 전부 그리스도인으로서 설교할 수 있는 자격이 있는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นในเวลานี้อาจารย์แค่ถูกแต่งตั้งให้ขึ้นมาเป็นผู้เทศนาเท่านั้น แต่เมื่อเราที่รับฟังนั้นให้คำเทศนานี้เป็นของเราจริงๆ เราจะกลายเป็นคำเทศนาของคริสเตียนครับ 단지 저는 단지 직분상 교회에서 설교를 하는 것뿐입니다. อาจารย์แค่เทศนาเพราะเป็นตำแหน่งเท่านั้นเอง 여러분들이 이미 하나님의 나라의 그 능력과 비밀을 믿고 있다면 ถ้าเราเชื่อในฤทธานุภาพของอาณาจักรของพระเจ้าและแผ่นดินของพระองค์อยู่ 그 사실을 믿게 된 유일한 길인 십자가와 부활을 진짜 และ 믿는다면 การที่เราเชื่อในอาณาจักรของพระเจ้าได้คือทางเดียวคือองค์พระเยซูคริสต์ 여러분들은 각자 주어진 현장에서 이 말씀을 전할 의무가 있고 사명이 있는 거예요. นั่นหมายความว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องถ่ายทอดพระวจนะเหล่านี้ในทุ่งนาที่เราใช้ชีวิตอยู่ครับ 그래서 여러분 속에는 뭐가 있어야 เพ 되느냐? ราะฉะนั้นในเราต้องมีอะไร 하나님 나라를 그리스도의 십자가와 부활을 통해서 통관할 수 있는 연결될 수 있는 말씀이 있으셔야 돼요. เราต้องมีพระวจนะที่เชื่อมโยงระหว่างอาณาจักรของพระเจ้าไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนครับ 우리는 그런 사람을 두고 그리스도인이라고 부르는 และ 겁니다. เราเรียกผู้คนเหล่านี้ว่าคริสเตียน 그래서 저와 여러분들은요. สำหรับเรานะครับทุกท่าน 이 땅에 살면서도 하나님의 나라에 대한 체험과 그리스도의 십자가의 죽으심과 부활에 대한 체험이 있어야 돼요. ในโลกใบนี้ในแผ่นดินโลกนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีการสัมผัสถึงอาณาจักรของพระเจ้าไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ครับ 여러분 진짜 우리가 하나님의 나라에 속한 자로 이 땅에 살아간다면 ทุกท่านครับถ้าเราใช้ชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้ โดยที่เราเป็นผู้ที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า 우리는 그 이유 하나 때문에 เพราะเหตุผลนี้เหตุผลเดียวครับ 이 땅 살면서 손해 보는 경우도 많아요. เราจะมีเหตุการณ์ทำให้เราขาดทุนมากมาย 때로는 핍박받고 공격받는 경우도 많아요. หรือมากไปกว่านั้นเราอาจจะถูกข่มเหงและถูกโจมตีด้วยซ้ำ 그걸 여러분들이 체험해봐야 되는 거죠. เราต้องสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ครับ 예수님의 사도들이 예수님의 제자들이 겪었던 เหมื 것처럼. อนกับที่พระเยซูและอัครทูตได้สัมผัสในสิ่งเหล่านี้ 근데 그것이 체험을 넘어서 경험이 돼야 แต่ 됩니다. มากไปกว่าการสัมผัสขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ของทุกท่านครับ 같을 수 있지만 다른 게 뭐냐면 มันอาจจะดูเหมือนกันนะครับการสัมผัสกับการมีประสบการณ์เนี่ยแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไร 체험은 글자 그대로 남들이 안 한 걸 느끼고 겪어본 거예요. สัมผัสคือเราได้ลิ้มรสหรือได้เผชิญกับสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเผชิญ 근데 경험은 뭐냐? แต่ประสบการณ์นั้นคืออะไร 그 체험된 것이 이제 나의 것이 된 겁니다. คือสิ่งที่เราสัมผัสนั้นมันกลับกลายเป็นของเรา 그래서 그 나의 것을 가지고 다른 사람에게 전할 수 있는 힘이 되는 แล้ว 거예요. เราถือของสิ่งที่เป็นของเราเราจึงมีกำลังที่จะยื่นให้กับคนอื่นได้ 그래서 우리 그리스도인들은 말로 전하는 것이 아닌 삶으로 전하는 겁니다. เพราะฉะนั้นคริสเตียนไม่ได้ถ่ายทอดโดยคำพูด แต่ถ่ายทอดด้วยชีวิตครับ 그래서 우리의 삶 속에 그리스도의 덕이 나타나야 돼요. และในการดำเนินชีวิตของเรานั้น ความชอบธรรมขององค์พระเยซูคริสต์ต้องปรากฏออกมา 그 덕이 나타나는 게 뭐냐? แล้วมันหมายความว่ายังไงครับ 자기가 갖고 있는 현재 자기가 맡고 있는 그 일에 그 충실한 거예요. คือการที่เราซื่อสัตย์และสัตย์ซื่อกับสิ่งที่เราได้รับมอบหมายครับ 다시 말하면 내가 조그만 일을 하든 큰 일을 하든 หรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นงานใหญ่หรืองานเล็กก็ตาม 그 사람다운 일을 하는 겁니다. เราใช้ดำเนินชีวิตให้เหมาะสมกับงานเหล่านั้น 축구 선수가요. ยกตัวอย่างเช่นครับนักฟุตบอล 축구 선수라면 축구 선수다워야 돼요. ถ้าเป็นนักฟุตบอลต้องเหมาะสมกับการเป็นนักฟุตบอลครับ 그러려면 축구를 잘해야 돼요. งั้นก็ต้องเล่นฟุตบอลให้เก่ง 그럼 그 사람이 어떻게 비춰지느냐? งั้นชีวิตของคนคนนั้นมันจะส่องแสงออกมาในรูปแบบไหนทราบไหมครับ 아름답게 มันจะ 비춰집니다. ส่องแสงออกมาเป็นความงดงามครับ 뭔가 그 사람이 하고 있는 일이 그 사람답다라고 했을 때는요. 뛰어나야 되고 아름답게 보여줘야 เวลา 돼요. พูดถึงอาชีพของคนคนนั้น แล้วเราเห็นว่าเขาเหมาะสมกับสิ่งนั้น นั่นหมายความว่ามันจะดูงดงามครับ 여러분 축구 선수가 축구 잘하면 ทุก 됩니다. ท่านครับนักฟุตบอลแค่เล่นฟุตบอลเก่งก็จบแล้ว 그러면 아름다워 보여요. มันจะดูงดงามทันทีครับ 축구 선수가 축구는 못하는데 아주 잘생겼다? แต่กับการนักฟุตบอลเล่นฟุตบอลห่วยมาก แต่หน้าตาดีมาก
잠깐이지. มันจะแค่แป๊บเดียวครับ 그 사람을 아름답게 보는 사람은 축구를 좋아하는 사람도 아니고 팬도 아니고 คนที่มองคนเหล่านี้ว่างดงามก็จะไม่ใช่คนที่ชอบฟุตบอลรักฟุตบอลแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับด้วย 생각이 좀 못 미치는 เป็น 사람이지요. คนที่สติอาจจะไม่ค่อยดีด้วย 축구 선수는 선수 다 와야 되는 거예요. นักฟุตบอลต้องเหมาะสมกับการเป็นนักฟุตบอลครับ 그래서 저도 개인적으로 목사지만 목사다운 게 참 힘들더라고요. อาจารย์ก็มาลองคิดดูกับตัวเองนะครับว่าการเป็นศิษย์พิบาลแต่เหมาะสมกับการเป็นศิษย์พิบาลเนี่ยมันยากมาก 목사답되는 건 말씀도 잘 전해야 되고 เพราะการที่เหมาะสมกับการเป็นศิษย์พิบาลคือการถ่ายทอดพระวจนะได้ดี 남들한테 인정을 받아야 되는데 รับการยอมรับจากผู้คน 제가 거기에 좀 미흡한 것 แล้ว 같더라고요. อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ขัดสนในส่วนเหล่านี้ 이 답다라는 거는 참 어려운 거예요. เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเหมาะสมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ 그래서 우리가 그 삶이 나로부터 나올 수 없기 때문에 우리가 그리스도의 설교가 필요하고 사도들의 설교에 그 말씀이 나에게 필요한 거예요. และเพราะว่าคำว่าเหมาะสมนั้นไม่สามารถเริ่มต้นมาจากกำลังของตัวเราเองได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีคำเทศนาของพระเยซูคริสต์และคำเทศนาของอัครทูตที่เป็นของเราครับ 왜 우리에게 그리스도의 설교가 왜 사도들의 설교가 필요하냐? ทำไมเราจึงจำเป็นคำเทศนาของพระเยซูและคำเทศนาของอัครทูต 저와 여러분들이 그리스도와 하나님과 다른 이유가 뭡니까? ทุกท่านครับเราแตกต่างกับพระเจ้าและพระเยซูตรงไหนครับ 그리스도도 하나님의 형상이고 우리도 하나님의 형상인데 พระเยซูก็เป็นพระฉายาของพระเจ้า เราก็เป็นพระฉายาของพระเจ้าแล้วมันต่างกันยังไงครับ 그럼 하나님이 그리스도에게 주신 능력처럼 우리에게도 엄청난 능력을 주셨는데 นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงมอบฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ให้พระเยซู พระองค์ก็ต้องมอบฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ให้เราเช่นกัน 여러분들이 설교의 말씀을 들으면 이해가 되는 거예요. ถ้าเราฟังคำพระวจนะที่เป็นคำเทศนาจริงๆนะครับเราจะเข้าใจ 예수님이 하신 설교를 보면요 반대 세상과는 ถ้า 반대예요. ดูคำเทศนาของพระเยซูนะครับพระองค์ทรงพูดสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับโลกครับ 심령이 가난한 자가 복이 있다는 บอก 거예요. ว่าผู้ที่ยากจนจะเป็นสุข 애통하는 자가 복이 있다는 거예요. ผู้ที่ทนทุกข์จะเป็นสุข 우리는 어떻게 하면 심령이 좀 부자가 되고 싶고 어떻게 하면 우리는 애통이 아닌 기쁨으로 살고 싶은데 เรามักจะตามหาการความร่ำรวยมากกว่าความยากจน เราตามหาความสุขมากกว่าความทนทุกข์ 그리고 뭐라고 얘기하십니까? แล้วพระองค์ทรงตรัสว่าอะไรครับ 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 เรา 오라. ผู้ที่แบกภาระหนักจงมาหาเรา 여러분 우리 주위의 사람들이 우리에게 그 무거운 짐을 가지고 우리에게로 오면 ทุกท่านครับถ้ามีคนรอบข้างเราแบกภาระหนักแล้วมุ่งมาหาเรา 우리는 우리도 모르게 자꾸 뒤로 เราจะ 물러나잖아요. เดินถอยหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ 근데 예수님은 แล้วพระเยซูล่ะครับ 오라는 บอก 거예요. ว่ามาจงมา 그게 우리가 다른 거고 그래서 우리가 그 그리스도 아니면 안 되는 นั่นคือ 겁니다. ความแตกต่างระหว่างเรากับพระเยซู และนั่นเป็นเหตุผลที่เราจึงจำเป็นพระเยซูครับ 우리 자꾸 잘못하고 나면 사람 앞에 잘못하고 났을 때 잘못했을 때 계속 미안하다 미안하다 반복해서 얘기하면 상대편이 싫어하잖아요. เวลาเราทำอะไรผิดแล้วเราไปขอโทษคนคนนั้นซ้ำๆทุกๆวันเขาจะเริ่มโมโหใส่เรา 근데 하나님은 뭐라고 แต่พระ 말씀하십니까? เจ้ากลับตรัสว่าอะไรครับ 그 회개하는 것을 믿음이라고 하는 พระ 거예요. เจ้ากลับมองว่าการกลับใจในทุกวันนั้นคือความเชื่อ 그 사도들의 설교는 แล้ว 어떻습니까? คำเทศนาของอัครทูตล่ะครับเป็นยังไง 모든 것을 주께 맡겨 버리려잖아요. บอกว่ามอบฝากความกังวลและทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า 바울이 자기가 체험하고 경험하지 않은 걸 얘기를 했겠습니까? เปาโลจะพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่สัมผัสและตัวเองไม่มีประสบการณ์เหรอครับ 저와 여러분들이 다른 사람이 내게 그들의 염려를 맡기면 저와 여러분들은 뒤로 자꾸 물러나려고 하잖아요. ท่านครับถ้ามีใครเอาความกังวลมาโยนใส่เรา เราก็จะมักจะเดินถอยหลังห่างจากเขา 근데 바울은 แต่เปาโลครับ 우리들이 갖고 있는 근심을 주께 맡기려는 เราบอ 거예요. กว่าให้เอาความกังวลที่มีอยู่ในเรานั้นมอบฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า 사람들은 그걸 싫어하는데 주님은 그걸 믿음으로 보는 거예요. ผู้คนรังเกียจความกังวล แต่พระเจ้ากลับมองว่าการมอบฝากความกังวลไว้กับพระองค์นั้นคือความเชื่อ 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับทุกท่าน 다른 것이 힘이 될 수가 없어요. สิ่งอื่นไม่สามารถเป็นกำลังให้เราครับ 말씀만이 힘이 되는 มี 거예요. เพียงพระวจนะเท่านั้นที่เป็นกำลังให้แก่เรา 그래서 오늘 다시 한번 그 말씀을 오늘 본문 내용의 말씀을 가지고 우리가 나누도록 วัน 하겠습니다. นี้เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยผ่าน ความจริงในเรื่องนี้ 첫 โดย 번째 พระวจนะ 준비된 소년입니다. คือข้อที่หนึ่งครับเด็กสาวที่เตรียมพร้อมครับ 오늘 저와 여러분들이 보시는 창세기 24장의 ทุก 내용은요. ท่านครับเนื้อหาในปฐมกาลบทที่ 24 ที่เราอ่านไปในวันนี้นะครับ 이삭과 리브가의 결혼에 대한 เป็นเรื่อง 겁니다. ราวของการแต่งงานระหว่างอิสอัคและเลเบคา 근데 오늘 그 내용 그 중에 내용이 뭐냐? แล้วหนึ่งในเนื้อหาวันนี้คืออะไร 이삭의 아내가 될 리브가가 준비가 됐다는 사실이에요. คือความจริงที่ว่าเลเบคาที่จะเป็นภรรยาของอิสอัคนั้นถูกเตรียมพร้อมแล้วครับ
뭐 때문에 준비가 되느냐? ทำไมเขาถึงถูกเตรียมเพราะอะไร 왜 준비가 필요하느냐? ทำไมเขาถึงจำเป็นต้องถูกเตรียม 그건 만남을 위해서 준비가 필요한 거예요. ถูกเตรียมไว้เพื่อการพบเจอครับ 오늘 그 리브가가 하나님이 예비하신 만남을 위해서 이미 이전부터 준비가 됐다는 거예요. วันนี้เลเบคานั้นถูกเตรียมไว้เตรียมพร้อมไว้เพื่อการพบเจอที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ครับ 그게 어떤 준비가 필요하냐? แล้วการเตรียมแบบไหนที่จำเป็น 여러분 믿음입니다. ความเชื่อครับ 리브가가 믿음으로 준비된 ทุก 자예요. ท่านครับเลเบคาถูกเตรียมพร้อมด้วยความเชื่อ 그게 왜 그러냐? รู้ไหมครับว่าทำไม 저와 여러분들이 아브라함을 통해서 믿음을 보셨잖아요. สำหรับเราได้มองเห็นความเชื่อโดยผ่านอับราฮัมถูกไหมครับ 그 아브라함의 믿음이 이삭의 믿음이 된 거예요. และความเชื่อของอับราฮัมนั้นถูกกลายเป็นความเชื่อของอิสอัค 그 아브라함의 믿음이 และความเชื่อของอับราฮัมนั้น 그 늙은 종이라고 불리는 엘리에셀의 믿음이 된 거예요. เป็นความเชื่อของเอลีเอเซอร์ครับที่เป็นผู้รับใช้อาวุโสคนนั้น 그러니까 이삭과 엘리에셀이 그 아브라함의 믿음을 듣고 본 거예요. นั่นหมายความว่าอิสอัคและเอลีเอเซอร์นะครับได้มองเห็นความเชื่อของอับราฮัม 그런 그들과의 만남을 위해서 리브가가 준비됐다는 และ 거예요. เพื่อการพบเจอนี้เลเบคาจึงถูกเตรียมพร้อมเอาไว้ 무엇으로 준비되냐? 믿음으로 준비된 ถู 거예요. กเตรียมไว้ด้วยอะไรครับด้วยความเชื่อครับ 여러분 믿음으로 준비된 자의 삶은 다릅니다. ทุกท่านครับชีวิตของผู้ที่ถูกเตรียมพร้อมกับความเชื่อนั้นมันจะแตกต่างครับ 우리에게 진짜 믿음이 오면요. ถ้าเรามีความเชื่อจริงๆนะครับ 내 능력으로는 변화될 수 없는 내 삶이 그 믿음으로 내 삶이 변하게 되어 있는 거예요. ชีวิตของเราที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ด้วยกำลังของเราเองมันจะถูกเปลี่ยนด้วยความเชื่อครับ 그 변한 삶은 어떻게 보이느냐? 아까 말씀드린 것처럼 아름답게 보이는 และ 거예요. ชีวิตที่ถูกเปลี่ยนนั้นจะปรากฏออกมาแบบไหนเหมือนที่พูดไปในบทนำนะครับว่าชีวิตเราจะกลายเป็นชีวิตที่งดงามครับ 그 리브가가 믿음으로 준비된 거예요. และเลเบคาถูกเตรียมพร้อมด้วยความเชื่อนี้ 그 믿음이 삶으로 나타난 และ 거예요. ความเชื่อนั้นปรากฏออกมาเป็นการดำเนินชีวิต 아, 남 모르는 늙은 종이 와서 ว่ามีผู้รับใช้ที่ไม่รู้จักมาหา 물을 구하는 거예요. มาขอน้ำกับเขา 근데 그 물을 주면서 동시에 그 늙은 종만 주는 것이 아니라 그 늙은 종이 같이 온 약대 곧 낙타들에게도 물을 주는 거예요. แล้วไม่ได้ให้น้ำกับแค่คนรับใช้เท่านั้น แต่ให้กับเราอูฐด้วย 여러분 지금 같으면 얼마나 쉽습니까? ท่านครับถ้าเป็นยุคนี้สบายมากครับ 누군가가 집을 방문해가지고 물 달라 그러면 정수기에 타서 주면 되는데 ถ้ามีใครมาขอน้ำเราก็แค่ไปกดน้ำแล้วก็ให้เขาจบ 여러분 아시는 분은 아시지만 우물은요 힘들게 물을 저 밑에서부터 길어 올라야 돼요. บางท่านอาจจะทราบนะครับว่าการเอาน้ำออกมาจากบ่อน้ำเนี่ยมันลำบากแค่ไหน 그 힘들게 해서 그 나이가 드신 늙은 종에게 줄 수는 있지만 แน่นอนครับว่าลำบากเพื่อที่จะให้กับคนรับใช้อาวุโส เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ได้ครับ 그 늙은 종이 이끌고 온 그 동물에게까지 먹이는 것은 쉬운 게 아니죠. แต่การให้น้ำจนกระทั่งสัตว์ที่เขาพามาด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ 그 삶이 일상이 행위가 믿음으로부터 시작했다는 นั่น 거예요. หมายความว่าชีวิตและการดำเนินชีวิตประจำวันของเขานั้นเริ่มต้นจากความเชื่อครับ 그랬을 때 그 늙은 종이 봤을 때 그 소녀는 심히 아름다운 거예요. เพราะฉะนั้นในสายตาของคนรับใช้อาวุโสจึงมองเห็นว่าเด็กหญิงสาวคนนี้ถูกเตรียมพร้อมอย่างงดงามครับ 여러분 하나님이 우리 인간을 창조하시고 난 후에 뭐라고 ทุกท่าน 말씀하셨죠? ครับหลังจากที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์แล้วพระเจ้าทรงตรัสว่าอะไรครับ 보기에 심히 아름다웠더라. ดียิ่งนัก 여러분들 경우는 어떨지 모르지만 저는 신생아 이제 막 태어난 아이를 보면서 이쁘다는 생각은 안 들어요. ไม่รู้นะครับว่าทุกท่านรู้สึกยังไง แต่ว่าเวลาอาจารย์มองเห็นเด็กแรกเกิดที่เพิ่งคลอดออกมาทารกเลยเนี่ยอาจารย์ไม่รู้สึกว่าสวยครับ 물론 그 자녀를 낳은 부모 입장에서는 이쁘다 잘생겼다라고 하는데요. แน่นอนครับว่าพ่อแม่เขาจะเห็นแล้วก็มองว่าสวยนะหล่อนะ 저 개인적인 심정으로는 이쁘다 잘생겼다라는 생각이 들어본 적은 แต่ว่า 없어요. โดยส่วนตัวอาจารย์ไม่เคยเห็นแล้วเห็นว่าสวยหรือหล่อครับ 근데 아름답게 보여요. แต่ว่าเห็นว่างดงาม 왜냐? เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ 그 태어났다는 것 자체가 แค่การที่เขาเกิดมานั่นแหละงดงามแล้ว 그게 우리가요 하나님의 형상을 닮은 사람이기 때문에 사실 아름답게 보여야 되는 의무가 있는 เพราะฉะนั้น 거예요. จริงเอาเข้าจริงๆนะครับเพราะเราเกิดมาเป็นพระฉายาของพระเจ้า เรามีหน้าที่ที่จะต้องงดงามครับ 근데 성경에서의 아름다움은 외모를 얘기하는 것이 아니에요. แต่ความงดงามที่พระคัมภีร์พูดถึงไม่ได้พูดถึงความสวยงาม 마음이 แต่พูดถึงใจ 중심이 아름다운 거예요. พูดถึงศูนย์กลางใจที่งดงามครับ 근데 그 마음과 중심은 어디서 오는 거냐? แล้วใจและศูนย์กลางใจนั้นมาจากไหน 당연히 믿음에서 오는 แน่นอนครับ 거죠. ว่ามาจากความเชื่อ 하나님을 믿는 믿음. ความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้า 그 믿음은 하나님의 형상이 회복된 และ 믿음이거든요. ความเชื่อนั้นคือความเชื่อที่พระฉายาของพระเจ้าได้รับการลื้อฟื้น
그래서 이 땅은요 전부 만남을 위한 준비입니다. เพราะฉะนั้นในแผ่นดินโลกนี้ครับการเตรียมทุกอย่างเพื่อการพบเจอครับ 하나님께서 모세를 통해서 누구를 만나게 하셨죠? พระเจ้าทรงให้โมเสสพบกับใครครับ 준비된 여호수아예요. ได้พบกับโยชูวาที่ถูกเตรียมไว้ 모세가 되고 여호수아가 될 수 있는 방법은 뭐냐? 그들의 만남이에요. วิธีการที่โมเสสจะเป็นดั่งโมเสสและโยชูวาเป็นดั่งโมเสสเป็นดั่งโยชูวานั้นคืออะไรคือการพบเจอครับ 그래서 모세에게 출애굽서부터 강야까지 맡기고 นั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าทรงมอบฝากการอพยพและถิ่นทุรกันดารไว้กับโมเสส 여호수아에게 강야서부터 여리고 가나안 정복까지를 맡긴 และ 거잖아요. พระเจ้าทรงมอบฝากการพิชิตแผ่นดินคานาอันไว้กับโยชูวา 그래서 하나님은 그 두 사람의 만남을 통해서 애굽부터 가나안까지를 정복하는 역사를 일으키신 และ 거예요. พระองค์ทรงให้การพบเจอนี้เป็นประวัติศาสตร์ของการอพยพจนถึงการพิชิตคานาอัน 여러분 다윗을 아시잖아요. ทุกท่านรู้จักดาวิดถูกไหมครับ 다윗이 다윗 되게 하기 위해서는 เพื่อที่จะดาวิดจะเป็นดั่งดาวิด 보이지 않는 요나단이라는 친구가 있었어요. จึงต้องมีเพื่อนอย่างโยนาธานครับ 요나단은 그냥 가만히 있어도 자기 아버지의 대를 이어서 왕이 될 수 있었는데 พูดตรงๆโยนาธานคือตัวตนที่ถ้าอยู่เฉยๆเขาได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แล้ว 자기가 보기엔 자기보다 다윗이 더 왕이 될 것이고 하나님이 더 크게 쓰일 것을 믿은 거지요. แต่โยนาธานกลับเชื่อแบบนี้ครับว่าพระเจ้าจะใช้ดาวิดยิ่งใหญ่กว่าเขาจึงยอมให้ดาวิดเป็นกษัตริย์ 여러분 그래서 이 땅은 복이 만남의 복입니다. ท่านครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระพรบนแผ่นดินโลกนี้คือพระพรแห่งการพบเจอ 근데 그 만남의 복은 준비된 자에게 나타나는 แต่ 거예요. พระพรแห่งการพบเจอนี้จะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ถูกเตรียมไว้ 엘리야와 엘리사는 그냥 만났습니까? เอลียาและเอลิชาเจอกันเฉยๆเหรอครับ 엘리야에게 준비된 엘리사를 붙여주신 พ 거예요. ระเจ้าทรงเตรียมเอลิชาที่ถูกเตรียมไว้ให้กับเอลียาที่พร้อมแล้ว 그래서 엘리사는 엘리야를 만난 후에 엘리사가 된 거예요. และเอลิชาได้กลายเป็นเอลิชาจริงๆ ก็ต่อเมื่อหลังจากที่เขาได้พบกับเอลียาครับ 그래서 오늘 만남이 중요한데요. เพราะฉะนั้นวันนี้ครับการพบเจอสำคัญมาก 특별히 이 만남 속에서 어떤 만남이냐 결혼에 대한 และ 부분입니다. โดยเฉพาะการพบเจอในวันนี้พูดเน้นไปถึงการแต่งงานครับ 그래서 오늘 이삭이 원래는 리브가를 만나야 되는데 แล้วเอาเข้าจริงๆอิสากต้องเป็นคนไปพบกับเลวีคา 이삭 대신에 엘리에셀을 먼저 늙은 종을 먼저 보낸 แต่ 거예요. ว่าส่งผู้รับใช้อาวุโสไปก่อนอิสากครับ 그래서 오늘 본문에 나오는 우리 엘리에셀의 그 늙은 종의 인생을 보면요. งั้นถ้าเราดูชีวิตของเขาชีวิตของผู้รับใช้อาวุโสอย่างเอลีเอเซอร์นะครับ 저와 여러분들이 สำหรับเราแล้ว 특별히 우리 젊은 세대들이 모델로 삼아야 โด 돼요. ยเฉพาะวัยอนุชนนะครับขอให้นำสิ่งนี้เป็นตัวอย่าง 오늘 본문에 나오는 늙은 종의 그 인생을 보면요. 일상이 믿음이었어요. ถ้าเราดูชีวิตของผู้รับใช้อาวุโสของเราในวันนี้นะครับเราจะมองเห็นถึงความเชื่อในชีวิตประจำวันของเขาครับ 일상이 믿음이라는 것은 뭐냐? การที่ความเชื่อในชีวิตประจำวันหมายความว่าอย่างไร 하나님의 말씀 앞에 자기가 섬기는 주인 앞에 완전한 순종을 한 거예요. เขาเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์ต่อหน้าพระเจ้าและต่อหน้านายของเขาครับ 거기에는 확실한 기준이 있었기 때문에 가능한 거예요. เป็นไปได้เพราะอะไรเพราะมีมาตรฐานที่ชัดเจนครับ 저와 여러분들은요 말씀 앞에 순종하는 삶을 살아야 돼요. ทุกท่านครับขอให้เราใช้ชีวิตที่เชื่อฟังต่อหน้าพระวจนะ 그러려면 정확한 기준을 갖고 있어야 และ 돼요. เพื่อที่เราจะเชื่อฟังพระวจนะ เราต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจน 그렇게 되면 어떻게 되느냐? แล้วมันจะเป็นยังไง 그 신부는 종인데 주인 아브라함으로부터 모든 정권을 위임받는 거예요. สถานภาพของเขาเป็นทาสนะครับ แต่เขาได้รับสิทธิอำนาจทั้งหมดของอับราฮัมมา 저와 여러분들이 속해 있는 그 장소에서요. ทุกท่านครับสถานที่ที่เราอยู่ 그 장소의 가장 높은 사람으로부터 ในที่ที่เรา 우리가요 อยู่ เราได้รับการยอมรับจากคนที่อยู่สูงสุด 정권을 위임받을 수 있는 그런 우리의 삶이 체험되어야 되는 거예요. เราต้องมีประสบการณ์กับชีวิตแบบนี้ครับที่เขามอบสิทธิอำนาจทั้งหมดให้เรา 그것이 경험으로 증거돼야 되는 거예요. แล้วสิ่งนี้ต้องกลายเป็นหลักฐานในประสบการณ์ครับ 그 그것은 꼭 믿음으로만 되는 것이 아니라 그 믿음과 함께 기도가 필요한 거예요. แล้วสิ่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความเชื่อแล้วจบไปครับแต่ความเชื่อนี้เชื่อมไปสู่การอธิษฐานครับ 우리가 기도는 하나님과 소통하는 ทุ 거잖아요. กท่านครับการอธิษฐานคือการสื่อสารกับพระเจ้า 하나님의 인도를 받게 되는 คือ 거잖아요. การรับการทรงนำของพระเจ้า 여러분 우리가 기도를 통해서 하나님과 소통하고 인도를 받는 그 증거가 뭘로 ท่าน 나타나느냐? ครับหลักฐานที่บ่งบอกว่าเราสื่อสารกับพระเจ้าได้รับการทรงนำจากพระเจ้าด้วยการอธิษฐานนั้นคืออะไรครับ 우리의 삶 속에 기다릴 수 있는 여유가 생기는 คือ 거예요. ชีวิตเราจะมีการรอคอยที่ยืดหยุ่นครับ 저와 여러분들은 여유 있는 삶을 살아야 เรา 됩니다. ต้องดำเนินชีวิตที่ยืดหยุ่นครับทุกท่าน
마음의 여유, 이 시간의 여유가 합쳐져서 우리의 삶의 여유가 되어야 되는 ค 거예요. วามยืดหยุ่นทางใจ ความยืดหยุ่นทางเวลากลับกลายเป็นความยืดหยุ่นในชีวิต 그때 하나님이 원하시는 헌신을 할 수 있게 되는 거예요. ในตอนนั้นเองครับที่เราสามารถอุทิศตัวตามที่พระเจ้าต้องการได้จริง 우리가 하나님 앞에 하는 헌신, 교회 앞에 하는 헌신은요, 하나님이 주신 것으로 하는 ๆทุก 겁니다. ท่านครับการที่เราอุทิศตัวต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าคริสตจักรนะครับจริงๆเราอุทิศตัวด้วยสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบให้เราครับ 그래서 그 헌신함과 동시에 하나님이 그 헌신을 통해서 하나님이 하시는 것을 보는 거예요. แล้วในการอุทิศตัวนั้นคือการที่เรามองเห็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำครับ 그렇게 되면 어떤 증거가 나오느냐? แล้วจะเห็นอะไร 나와 만나는 상대들이 알게 돼요. เราจะผู้คนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามหรือคนรอบข้างเราจะเห็นครับ 짧은 시간 이 늙은 종이 리브가와 리브가의 가정을 만났는데요. ในระยะเวลาสั้นๆนี้นะครับผู้รับใช้อาวุโสได้พบกับเรเบคาและครอบครัวของเขา 그 리브가와 리브가의 가족들이 그 늙은 종을 인정해 주는 거예요. แล้วเรเบคาและครอบครัวของเธอนั้นได้ยอมรับผู้รับใช้อาวุโสคนนี้ 그것도 신부는 종인데 และมากไปกว่านั้นเขามีสถานภาพเป็นทาสนะครับ 이삭 본인이 아니라 이삭을 대신해서 온 자인데 อิสอักไม่ได้มาด้วยซ้ำเขามาเป็นตัวแทน 그래서 성경은요 본문에서의 내용은 이삭은 그래서 그리스도의 그림자고 이 엘리에셀은 성령의 그림자예요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อิสอักนั้นเป็นเงาของพระคริสต์และเอลีเอเซอร์นั้นเป็นเงาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그 그리스도와 성령에게 필요한 것은 뭐냐? 교회인 겁니다. และผู้ที่จำเป็นพระคริสต์และจำเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นคือคริสตจักรครับ 그래서 저와 여러분들은 그리스도와 성령이 필요한 교회인 เพ 거예요. ราะฉะนั้นเราจึงเป็นคริสตจักรที่จำเป็นพระคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그래서 오늘 그 본문 내용이 결혼이라고 말씀드렸는데요. แล้วเนื้อหาหลักวันนี้คือการแต่งงาน 이 결혼은 성경적 결혼이어야 การ 돼요. แต่งงานนี้ต้องเป็นการแต่งงานแบบพระคัมภีร์ครับ 그냥 결혼이 아니라 성경적 결혼입니다. ไม่ใช่แต่งงานเฉยๆแต่การแต่งงานแบบพระคัมภีร์ 성경적 결혼의 특징은 뭐냐? 믿음으로 하는 เอ 거예요. กลักษณ์ของการแต่งงานแบบพระคัมภีร์นะครับคือด้วยความเชื่อครับ 내가 한 결혼, 내가 할 결혼 모든 것이 하나님이 맺어줘야 됐다고 믿어야 되는 겁니다. ต้องเชื่อแบบนี้ครับว่าการแต่งงานที่เราทำและงานแต่งงานที่เราแต่งนั้น ทุกอย่างล้วนในพระหัตถ์ของพระเจ้าครับ 그거는 결혼하는 당사자들도 그렇게 믿어야 되겠지만 주변의 부모님을 비롯해서 모든 사람들이 그렇게 믿어줘야 되는 แน่ 거예요. นอนครับว่าแม้กระทั่งคนที่แต่งงานด้วยกันต้องเชื่อแบบนี้ และคนรอบข้างที่เห็นเขาแต่งงานก็ต้องเห็นแบบนั้น 그러니까 결혼해서 하나님이 관계가 없으면 เพราะว่าอะไรครับเพราะถ้าในการแต่งงานไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า 그건 다르게 얘기하면 성경적 결혼이 아닌 ถ้าพูด 거지요. ใหม่คือมันไม่ใช่การแต่งงานแบบพระคัมภีร์ครับ 그리고 결혼은 성경적으로 보면요. แล้วถ้าเราดูในด้านพระคัมภีร์นะครับการแต่งงานเนี่ย 성경에서 최초의 결혼은 아담과 하와라 했어요. การแต่งงานแรกคืออาดัมและเอวาครับ 근데 그 아담과 하와가 한 결혼을 실제적으로 옮겨진 것이 오늘 이삭과 리브가의 결혼입니다. แล้วการแต่งงานของอาดัมและเอวานะครับถูกออกมาเป็นรูปแบบจริง ๆ และนำไปใช้คืออิสอัคและเรเบคาครับ 근데 오늘 이 성경의 내용대로라면요. แล้วถ้าตามเนื้อหาพระคัมภีร์ในวันนี้ 장가 가는 것이 아니라 시집 오는 거예요. ไม่ใช่ผู้ชายออกไปแต่งงาน แต่ผู้หญิงต่างหากที่แต่งงานเข้ามา 결과적으로는 시작은요. 이 엘리에셀 늙은 종이 이삭 대신 리브가를 먼저 만나러 갔지요. เหมือนกับที่เอลีเอเซอร์ที่เป็นผู้รับใช้อาวุโสนั้นไปพบกับเรเบคาก่อน 네, 마지막에 이제 리브가가 다음 주에 나오겠지만 리브가가 이제 오는 겁니다. และในสัปดาห์หน้านะครับเรเบคาก็จะมา 그래서요. 남자는 고백을 해야 되고 여자는 결정을 해야 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นผู้ชายคือผู้ที่สารภาพ และผู้หญิงคือผู้ที่ตัดสินครับ 그게 결혼의 성경적 관계예요. นั่นคือความสัมพันธ์การแต่งงานแบบพระคัมภีร์ 남자가 내 배우자가 삼고 싶은 사람한테 가서는 고백을 해야 되고 แต่ผู้ที่เราอยากแต่งด้วยผู้ชายต้องไปสารภาพ 그 최종적인 결정은 และคนที่ตัดสินคนสุดท้าย 여자가 하는 거예요. คือผู้หญิงครับ 그게 성경적인 거예요. นั่นคือแต่งแบบพระคัมภีร์ 그래서 그런 과정을 거쳐서 성경적인 그 새로운 질서가 생기는 거죠. โดยผ่านกระบวนการเหล่านี้มันจะกลับกลายเป็นระเบียบใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นครับ 그래서 가정은 부부가 중심이 돼요. เพราะฉะนั้นครอบครัวจึงต้องมีสามีภรรยาเป็นศูนย์กลางครับ 그 부부가 먼저 사랑해야 되고 แล้วสามีภรรยาต้องรักกันก่อน 이제 그 부부는 부모님을
사랑하기보단 공경해야 되는 거예요. แล้วสามีภรรยานั้นไม่ใช่รักพ่อแม่ครับแต่ต้องให้เกียรติบิดามารดา 왜냐 우리 십계명에서도 부모를 사랑하라 이거보다 먼저 한 게 뭐냐면 부모를 공경하라예요. เพราะว่าอะไรครับเพราะในพระธรรมในบัญญัติ10ประการนะครับพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้รักบิดามารดาของตน แต่พระองค์ทรงตรัสว่าให้เกียรติบิดามารดา 중요한 것은요. แต่สิ่งที่สำคัญครับ 우리 태국이나 한국이나 이제 결혼 정년기를 많이 이야기를 ไม่ 하지요. ว่าจะไทยหรือเกาหลีนะครับมักจะพูดถึงช่วงวัยที่เหมาะสมกับการแต่งงาน 네, 세상적으로는 그럴 수 있어요. ในโลกอาจจะมีช่วงวัยที่เหมาะสมครับ 그러나 우리가 성경적으로 하나님 앞에서 แต่ 보면요. ถ้าเราดูในด้านของพระคัมภีร์และดูต่อหน้าพระเจ้านะครับ 결혼은 기본적으로 필요하긴 하지만 결혼의 진짜 정년기는 나이가 아니라 เอาเข้าจริงๆ แน่นอนว่าวัยก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันไม่ใช่วัยหรืออายุครับ 성숙된 준비예요. แต่มันคือการเตรียมพอที่เติบโต 영적으로나 เป็นผู้ใหญ่แล้วหรือยัง 영적으로나 육적으로나 성숙되게서 준비된 자가 해야 되는 것이 결혼이에요. การแต่งงานคือผู้ที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วทั้งฝ่ายวิญญาณและเนื้อหนังนั่นแหละครับเขาเหล่านี้ต้องแต่งงาน 많은 분들이 그 준비가 소홀했기 때문에 실제 결혼 생활하는 데 있어서 힘이 든 거예요. ผู้คนมากมายแต่งงานไปแล้วลำบากในชีวิตแต่งงานก็เพราะอะไรเพราะเขาไม่พร้อมในเรื่องนี้ครับ 그래서 결론적으로 말씀을 드리면요. เพราะฉะนั้นในสรุปครับทุกท่าน 오늘의 결론을 세 가지로 짧게 말씀을 드리면 พูดสั้นๆ3ข้อครับ 첫 번째는 내가 누구냐는 ข้อแร 거예요. กคือเราเป็นใครครับ 여러분 우리한테 있어서 날마다 점검해야 되고 확신해야 되는 것이 뭐냐? ทุกท่านครับในทุกๆวันเราจำเป็นที่ต้องตรวจสอบและยืนยันคืออะไร 내가 누굽니까? เราเป็นใครครับ 우리는 하나님의 사람이 돼야 เรา 돼요. ต้องเป็นคนของพระเจ้าครับ 여러분 우리가 하나님의 사람이라는 얘기는요. การที่เราบอกว่าเราเป็นคนของพระเจ้า 다른 말로 하면 믿음의 사람이에요. ถ้าพูดเป็นอีกคำหนึ่งคือเราเป็นคนแห่งความเชื่อครับ 여러분 우리가 하나님의 사람이라는 것을 뭘로 증명을 할 การ 겁니까? ที่เราเป็นคนของพระเจ้าอะไรเป็นหลักฐานยืนยันครับ 하나님의 사람이라는 사실은 내가 믿어야 되고 다른 사람이 믿어줘야 되는 ความ 거예요. จริงที่ว่าเราเป็นคนของพระเจ้า เราต้องเชื่อก่อนและคนอื่นต้องยอมรับ 그래서 하나님은 믿음의 대상인 เพราะฉะ 거예요. นั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าจึงเป็นเป้าหมายของความเชื่อครับ 그러나 다른 종교들은 믿어서 되는 것이 แต่ว่า 아니에요. ศาสนาอื่นไม่ใช่ว่าเขาต้องเชื่อนะครับ 믿을 이유가 없는 มัน 거예요. ไม่มีเหตุผลที่ต้องเชื่อด้วย 다른 종교는 이해해야 되는 ศาสนา 거예요. อื่นแค่เข้าใจครับ 부처를 이해해야지 부처를 믿을 이유는 พระพุท 없어요. ธเจ้าแค่เข้าใจก็พอครับไม่จำเป็นต้องเชื่อ 모든 종교의 창시자들은 그걸 이해해야 되는 거지 그 사람을 믿을 이유가 เอา 없다니까요. ผู้บุกเบิกของศาสนาต่างๆ เขาแค่ต้องทำความเข้าใจกับเขาไม่ต้องเชื่อเขา 눈에 안 보이는 하나님만 우리가 믿어야 되는 มี 거예요. แค่พระเจ้าที่ตามองไม่เห็นครับที่เราต้องเชื่อ 그래서 여러분 우리가 그 하나님을 믿는 하나님의 사람이요 믿음의 사람이라는 건 엄청난 ท่าน 겁니다. ครับเราเป็นลูกเราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เราเป็นคนของพระเจ้าเป็นคนแห่งความเชื่อคำเหล่านี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ 이 사실이 진짜 믿어진다면 และถ้าเราเชื่อในความจริงนี้ได้จริง 그 믿는 한 사람은요 ๆ คนที่เชื่อในความจริงนี้หนึ่งคน 믿지 않은 수많은 사람들과 비교가 안 되는 มัน 거지요. ไม่สามารถเปรียบเทียบกับคนทั้งโลกที่ไม่เชื่อได้ครับ 이 안에 내가 진짜 하나님의 사람이라는 사실을 믿는 자 한 사람만 ถ้า 있다면 มีสักหนึ่งคนที่เชื่อว่าเราเป็นคนของพระเจ้า 여러분 요셉 한 사람 때문에 보디발이 축복을 했고 그 주변이 다 축복을 받았는데요. เหมือนกับที่พ่อโยเซฟหนึ่งคนครอบครัวของโปติฟาและคนรอบข้างนั้นได้รับพระพร 어떻게 한 사람을 한 사람이라고 볼 수 ค 있습니까? นหนึ่งคนนั้นที่เชื่อเราจะเรียกว่าหนึ่งคนได้จริงๆเหรอครับ 그래서 저와 여러분들이요 그 믿음을 향해서 가는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นทุกท่านครับเรามุ่งไปสู่ความเชื่อแบบนี้แหละครับ 내가 누구냐? เราเป็นใคร 내가 하나님의 사람 믿음의 사람이라는 เราเป็นคน 거예요. ของพระเจ้าเราเป็นคนแห่งความเชื่อ 오늘 제목이 뭡니까? งั้นหัวข้อในวันนี้คืออะไรครับ 늙은 종이 리브가한테 물어보는 거예요. 내가 누구의 ผู้ 딸이냐? รับใช้อาวุโสนั้นถามกับเรเบคาครับว่าท่านเป็นบุตรหญิงของใคร 아, 육신적으로도 중요하지요. แน่นอนครับว่าเนื้อหนังก็สำคัญครับ 육신적으로 비로소 리브가 내가 부두의 딸이다라고 고백했을 때 늙은 종이 깨달았어요. ในตอนที่เรเบคาสารภาพว่าเขาเป็นลูกบุตรของใครนั้น ผู้รับใช้อาวุโสเขาได้ตระหนักครับ 왜냐 아브라함이 원한 결혼이 뭐냐? เพราะว่าการแต่งงานที่อับราฮัมต้องการคืออะไร 자기 자식을 자기 족속과 함께 결혼하기를 원했던 거거든요. เขาต้องการที่จะให้ลูกชายของเขานั้นแต่งงานกับคนในตระกูล
지금으로 얘기하면 ถ้าพูดในยุคสมัยนี้นะครับ 같이 믿는 사람끼리 결혼하길 원한 อยากจะ 거거든요. ให้ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันแต่งงาน 더 중요한 건 뭐냐? สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออะไร 겉으로 보여지는 믿음이 아니라 ความ 이거예요. เชื่อที่ปรากฏออกมาภายนอกไม่เรียกว่าความเชื่อ 내가 누구냐라고 했을 ใน 때 ตอนนี้ถามว่าเราเป็นใคร 육신적인 아버지를만 얘기하는 것이 아니라 ไม่ได้พูดแค่พ่อบิดาฝ่ายเนื้อหนัง 그 앞에 내 믿음이 나올 수 있느냐 แต่ว่า 이거예요. ต่อหน้าคำถามนี้เรามีความเชื่อออกมาไหม 그랬을 때 그 내가 누구냐라는 사실이 나왔을 때 그때 이후의 만남이 모든 것이 복이 되는 แล้ว 거예요. หลังจากที่เรามีคำสารภาพในความเชื่อนี้ว่าเราเป็นใคร มันถึงจะกลายเป็นพระพรแห่งการพบเจอครับ 여러분 이 땅에서 우리 사람들이 하나님을 어떻게 만날 수 있습니까? ทุกท่านครับคนในโลกใบนี้ได้พบกับพระเจ้าได้อย่างไรครับ 하나님을 만날 수 있는 유일한 길은 길이요 진리요 생명 대신 예수 그리스도를 통해서만 가능한 กา 거예요. รที่ได้พบกับพระเจ้านั้นเป็นไปได้โดยผ่านองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเท่านั้น 이건 오픈된 사실이고 오픈된 นี่คือ 비밀이잖아요. ความจริงที่ถูกเปิดเผยเป็นความล้ำลึกที่ถูกเปิดเผยในพระคัมภีร์ 다른 방법으로 하나님을 만났다? ถ้าพบกับพระเจ้าโดยวิธีอื่น 그것은 잘못된 하나님이지 성경에서 얘기하는 하나님은 아닌 แสดง 거예요. ว่าไม่ใช่พระเจ้าเป็นพระเจ้าอื่นครับไม่ใช่พระเจ้าในพระคัมภีร์ 그래서 우리는 그리스도의 것이 되고 그리스도는 하나님의 것이라 했어요. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกแบบนี้ครับว่าเราเป็นของพระคริสต์และพระคริสต์เป็นของพระเจ้า 그래서 그리스도를 통해서만이 하나님을 만날 수 있는 유일한 길인 เพราะฉะนั้น 거예요. มีเพียงแค่โดยผ่านพระคริสต์เท่านั้นครับที่เป็นทางเดียวที่ได้พบกับพระเจ้า 근데 이 사실을 모르는 불신자들은 그럼 어떻게 하나님을 และ 만납니까? เราผู้ไม่เชื่อที่ไม่รู้ถึงเรื่องนี้แหละครับเขาได้พบกับพระเจ้ายังไง 이 사실을 알지 못하고 믿지 못하는 불신자들은요. เราผู้ไม่เชื่อที่ไม่รู้จักความจริงนี้และเชื่อในความจริงนี้ไม่ได้ 당연히 하나님을 만나기 전에 먼저 그리스도를 만나야 เป็น 돼요. เรื่องที่แน่นอนมากครับว่าก่อนที่เขาจะได้พบกับพระเจ้าเขาต้องพบกับพระคริสต์ก่อน 근데 그 그리스도를 만나려면 어떻게 만나야 되느냐? แล้วถ้าจะพบกับพระคริสต์เขาต้องพบยังไง 그리스도를 먼저 만난 그리스도인을 통해서 그리스도인을 만나는 เขา 거예요. จะได้พบกับพระคริสต์โดยผ่านผู้ที่เชื่อพระคริสต์ก่อนอย่างคริสเตียนครับ 여기 누군가를 통해서 그리스도의 복음을 듣지 않고 혼자 스스로 교회에 나와서 예수님을 만났다. ถ้าสมมุติว่ามีใครบางคนในที่นี่ไม่ได้พบกับพระคริสต์โดยผ่านคริสเตียน แต่ว่าพบเองด้วยตัวเอง 그 사람은요 คนคนนั้นนะครับ 일반 사람들보다 더 많은 복을 받은 เขาเป็นคน 거예요. ที่ได้รับพระพรมากยิ่งกว่าคนทั่วไปครับ 그 사람이 바울 นั่นแหละ 아닙니까? ครับเปาโล 바울이 누굴 통해서 만난 것이 เปาโลไม่ได้ 아니잖아요. พบพระเยซูโดยผ่านใคร 예수님을 직접 เขาพบ 만났잖아요. ด้วยตัวพระองค์ทรงปรากฏต่อหน้าเปาโลเอง 대부분의 우리 불신자들은 그리스도를 믿는 그리스도인을 통해서 그리스도를 만나는 거예요. คนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้ไม่เชื่อครับได้พบกับพระคริสต์โดยผ่านผู้เชื่ออย่างคริสเตียน 근데 그 그리스도인은 그리스도인의 기준은 뭐가 기준이냐? แล้วอะไรคือมาตรฐานของคริสเตียนครับ 그리스도인의 특징은요. เอกลักษณ์ของคริสเตียนนะครับ 하나님을 통해서 이웃을 사랑해요. คือรักเพื่อนบ้านโดยผ่านพระเจ้า 내가 이웃을 사랑할 수 있는 능력이 없기 때문에 เพราะว่าเราไม่มีกำลังที่จะรักเพื่อนบ้านได้ 나도 힘든데 이웃을 사랑할 만한 힘이 없기 ตัว 때문에 เองก็ลำบากแล้วไม่มีกำลังที่จะรักคนอื่นได้ 그래서 하나님의 능력이 필요한 นั่น 거예요. จึงเป็นเหตุผลที่คริสเตียนจึงจำเป็นความรักของและฤทธานุภาพของพระเจ้าครับ 그래서 그리스도를 통해서 하나님을 만난 자가 แล้วผู้ที่ได้พบกับพระเจ้าโดยผ่านพระคริสต์ 그 능력에 힘입어서 이웃을 사랑할 수 있는 거예요. รับกำลังจากฤทธานุภาพนั้นและรักเพื่อนบ้าน 근데 이웃을 사랑할 수 있을 정도가 됐다? แล้วถ้าถึงระดับที่สามารถรักเพื่อนบ้านได้ 그 삶은요 반드시 성숙한 믿음이고 성숙한 삶이에요. ชีวิตและความเชื่อนั้นจะเป็นชีวิตที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว 성숙하지 못한 믿음 삶의 증거가 뭐냐? 나 살기 바쁜 거예요. หลักฐานที่บ่งบอกว่าเรายังไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่คืออะไรรู้ไหมครับ เราใช้ชีวิตตัวเองก็ลำบากแล้วครับ 그래서 저와 여러분들은 다시 성경 속으로 그 기준을 붙잡아야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้เรายึดจับมาตรฐานของพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่ง 저와 여러분들의 기준이 분명히 성경이 돼야 되는 거예요. มาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเราต้องอยู่ในพระคัมภีร์ครับ 성경이 기준이 되는 건 การ 뭡니까? ที่มีพระคัมภีร์เป็นมาตรฐานหมายความว่ายังไง 완전한 성삼위일체 하나님의 말씀을 붙잡는 คือ 거예요. การยึดจับพระวจนะของพระเจ้าตรีเอกานุภาพครับ 그 성삼위일체 하나님만이 이 땅에서 완전하신 분이기 때문에 그래요. เพราะว่าอะไรเพราะมีเพียงแค่พระเจ้าตรีเอกานุภาพเท่านั้นที่สมบูรณ์ในแผ่นดินนี้ 이 땅에 성삼위일체 하나님 말고 완전하신 분이 있습니까? มีใครที่สมบูรณ์ไปกว่าพระเจ้าตรีเอกานุภาพบ้างครับในแผ่นดิน 없지요. ไม่มีครับ 그 증거가 뭐지요? หลักฐานนั้นคืออะไร 이 땅에 영원한 게 없어요. ในแผ่นดินนี้ไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์ 성삼위일체 하나님이 완전하다는 증거는 그분만이
영원하신 거예요. หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าตรีเอกานุภาพนั้นสมบูรณ์คือมีเพียงแค่พระองค์ครับที่นิรันดร์ 그 성삼일체 하나님을 알 수 있는 비밀이 오직 그리스도인 거예요. และความล้ำลึกที่สามารถรู้จักพระเจ้าตรีเอกานุภาพได้นั้นคือพระคริสต์เท่านั้นครับ 그리스도는 하나님의 강체요, 하나님의 능력이요, 하나님의 지혜요, 하나님의 비밀이요, 하나님의 형상이라 พระ 그랬으니까요. คริสต์ทรงเป็นความล้ำลึกของพระเจ้าเป็นพระสิริของพระเจ้าพระเกียรติของพระเจ้าและพระฉายาของพระเจ้า 그 하나님과 그리스도가 누구를 위해서 존재하는 겁니까? แล้วพระเจ้าและพระคริสต์มีตัวตนอยู่เพื่อใครครับ 이 땅에 하나님의 형상대로 지음받은 우리를 위해서 우리가 사는 이 세상을 위해서 존재하시는 거예요. พระองค์ทรงมีตัวตนอยู่เพื่อเราที่เป็นพระฉายาของพระองค์เพื่อเราที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้ 그래서 우리는 เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับ 원래대로 돌아가서 เราต้องกลับไปสู่ดั้งเดิมครับ 하나님 나라를 이루는데 쓰임 받는 เรา 자들이에요. เป็นผู้ที่ต้องถูกใช้ในการขยายอาณาจักรของพระเจ้าค 그 รับ 하나님의 나라를 이루는 방법이 예수 그리스도의 십자가와 แล้ว 부활이에요. การขยายอาณาจักรของพระเจ้านั้นก็คือไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ครับ 내가 일을 해야 되는 이유가 있고 내가 공부해야 되는 이유가 있다면 그것 때문이에요. ถ้าเรามีเหตุผลที่ต้องทำงานมีเหตุผลที่จะต้องเรียนก็ขอให้สิ่งนี้เป็นเหตุผลในการมีชีวิตของเราครับ 그게 세상 사람들과 다른 เพราะ 거지요. นั่นแหละครับคือความแตกต่างของเรากับคนในโลก 자, 지금 저와 여러분들이 우리 교회의 기도 제목으로 붙잡고 있어요. ทุกท่านครับเรามีหัวข้ออธิษฐานของคริสตจักรเรา 그 기도의 제목이 뭐냐? หัวข้อนั้นคืออะไรครับ 교회를 세우는데 그 교회 속에다 결혼식장을 세우는 거예요. สร้างคริสตจักรและในคริสตจักรนั้นที่สร้างเราจะมีพิธีงานแต่ง 장례식장을 세우는 거예요. และมีพิธีงานศพ 여러분, 왜 우리가 그 결혼식장을 세우고 장례식장을 세워야 됩니까? ท่านครับทำไมเราต้องมีพิธีงานแต่งและงานศพด้วยครับ 그거는 이 태국 땅에 세워지는데 왜 한국에 사는 한국 분들이 또 때로는 일본에 사는 일본의 분들이 이 사실을 알고 기도합니까? แล้วเราสร้างในประเทศไทย แต่ทำไมคนที่อยู่ที่เกาหลีต้องอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นต้องอธิษฐานเผื่อครับ 친분이 있어서요? เพราะว่าสนิทกันเหรอครับ 인맥관계 때문에요? หรือเพราะความสัมพันธ์ 그거는 의미가 없는 거예요. ถ้าอธิษฐานเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะไม่มีความหมายครับ 여러분들이 생각을 해보십시오. ลองกลับไปคิดนะครับทุกท่าน 이 땅의 결혼, การแต่งงานบนของโลก 이 땅에서 얘기하는 결혼, 그 결혼식, การแต่งงานของโลกและพิธีงานแต่งนั้น 이 땅에서 하는 장례, 죽음, 이 땅이 알고 있는 죽음, 그 다음에 이 땅에서 하는 그 죽음에 대한 끝났을 때 장례를 치르는 그 장례식, ความตายที่โลกรู้จักและพิธีงานศพที่โลกทำ 이 땅에서 알고 있는 결혼식이, 이 땅에서 알고 있는 장례식이 진짜 맞습니까? มันงานแต่งและพิธีงานแต่ง การตายและพิธีงานศพของโลกเขาเรียกว่าปกติไหมครับ 가장 축복받아야 되는 결혼이 การแต่งงานที่ต้องได้รับพระพรมากที่สุด 그 축복이 영원하지 พระ 않잖아요. พรนั้นมันไม่นิรันดร์ 그럼 죽으면 งั้นตายแหละครับ 천국이라는 소망이 있어야지. ต้องมีความหวังในแผ่นดินสวรรค์ 그 소망이 없는데 แต่ไม่มีความหวัง 아무리 장례식을 화려하게 한들 ไม่ว่าจะจัดพิธีงานศพหรูหราแค่ไหนก็ตาม 그것이 진짜 올바릅니까? มันถูกต้องไหมล่ะครับ 우리가 기본적으로 조금만 생각해도 이해되는 ถ้า 거라니까요. คิดสักนิดนึงเราจะเข้าใจทันทีครับ 하나님이 원하시는 거기 때문에 우리가 하는 เพราะมัน 거예요. เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการเราจึงทำ 그래서 우리가 우리의 능력으로 하는 것도 아니고 และเราก็ไม่ได้ทำด้วยกำลังของเราด้วย 왜 우리의 능력으로 할 수 없기 때문에 เพราะมันทำด้วยกำลังของเราไม่ได้อยู่แล้ว 그 완전하신 성삼위 하나님과 그 하나님의 비밀인 그리스도 안에서 하는 เรา 거예요. จึงทำด้วยพระคริสต์ผู้ทรงเป็นความล้ำลึกของพระเจ้าและฤทธานุภาพของพระเจ้าครับ 그 그리스도로부터 하는 และ 거예요. ทำโดยพระคริสต์ครับ 저와 여러분들이 그 일에 부름을 받은 และเรา 거예요. ได้รับการทรงเรียกเพื่อการงานเหล่านี้ 세상의 사람들과는 우리는 하나님이 พ 구별시키셨다니까요. ระเจ้าทรงให้เราแตกต่างจากคนในโลก 여러분 우리가 간략하게 말씀드리면 뭡니까? 이 세상은요 낮과 ทุก 밤이에요. ท่านครับถ้าพูดแบบเรียบง่ายนะครับโลกใบนี้คือกลางวันและกลางคืน 한국에서 태국으로 놀러 와도 낮과 밤은 여전히 낮과 ถึงแม้ว่า 밤이에요. มาเที่ยวไปเที่ยวต่างประเทศ กลางวันและกลางคืนมันยังเหมือนเดิม 그럼 우리의 삶이 단조로워요. 낮에는 일하고 밤에는 쉬는 นั่นหมายความ 거예요. ว่าชีวิตเราเรียบง่ายครับตอนกลางวันก็ทำงานตอนกลางคืนก็พักผ่อน 뭐 부자라고 낮과 밤이 바뀝니까? เป็นเศรษฐีแล้วเช้ากลางวันและกลางคืนมันไม่เหมือนกันเหรอครับ 일상적인 낮과 밤이 바뀌었다는 건 이미 잘못돼 가는 การที่บอก 거잖아요. ว่ากลางวันและกลางคืนของเขาถูกเปลี่ยนนั่นหมายความว่าชีวิตเขาเริ่มไม่ปกติแล้ว 세상이 낮과 밤이라면 인생은요 주고받는 거예요. งั้นถ้าโลกคือกลางวันและกลางคืน ชีวิตนั้นคือการรับและการให้ครับ 어릴 땐 주변 사람으로부터 받으면서 살다가 ตอนเด็กใช้ชีวิตที่รับจากคนรอบข้าง
어른이 돼서는 이제 주면서 사는 เมื่อเติบ 거예요. โตขึ้นก็ใช้ชีวิตที่ให้ครับ 근데 얼마나 잘 받고 얼마나 잘 주느냐가 중요한 แต่มัน 거지요. สำคัญว่ารับดีแค่ไหนและให้ดีแค่ไหน 그리고 마지막의 결과는 뭐지요? แล้วผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรครับ 인간은 영원해야 되는 มนุษย์ 거잖아요. ต้องนิรันดร์ครับ 그 영원이 แล้วนิรันดร์นั้น 천국에서의 영원이냐 지옥에서의 คือนิ 영원이냐예요. รันดร์ในแผ่นดินสวรรค์หรือนิรันดร์ในนรก 우리가 다 믿는데 เราเชื่อทุกอย่าง 여러분들이 성경을 백독을 해가지고 성경을 다 알고 있다고 해도 ยกตัวอย่างเช่น เราอ่านพระคัมภีร์100 จบ เรารู้ทุกข้อ 진짜 중요한 것은 แต่ 뭡니까? สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรครับ 그 영원에 대한 믿음이에요. ความเชื่อในนิรันดร์การครับ 내가 천국에서의 영원에 대한 소망이 있는 믿음이 있다. เราใช้ชีวิตโดยที่มีความหวังในชีวิตนิรันดร์ในแผ่นดินสวรรค์ 그 믿음이 없으면 ถ้าไม่มีความเชื่อนั้น 어쩔 수 없이 지옥에서 영원한 삶을 살 수밖에 없는 게 우리 사람이고 มนุษย์ 인간이에요. คือตัวตนที่ถ้าไม่เชื่อในสิ่งนี้ ยังไงท้ายที่สุดชีวิตเขาก็จะลงไปสู่นรกครับ 그래서 우리는 날마다 우리 자신을 점검해야 돼요. นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นที่ต้องตรวจสอบตัวเราในทุกๆวันครับ 누군가가 내가 누구의 딸이냐 누구의 아들이냐고 했을 때 ถ้ามีใครบางคนมาถามคุณ 우리는 ว่า 거침없이 가감 없이 คุณเป็นลูกของใคร เราก็ต้องตอบได้แบบไม่หยุดหย่อนครับ 하나님의 아들이요 하나님의 딸이요 ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า 그게 나를 영원하게 만드는 거 นั่น 아니겠어요? แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นนิรันดร์ครับ 그것만이 유일하게 나를 영원으로 인도하는 거 มีเพียงแค่ 아니겠습니까? สถานภาพนั้นเท่านั้นที่นำเราไปสู่นิรันดร์ถูกไหมครับ 단지 그걸 오늘 이삭과 리브가의 결혼을 통해서 증거된 วัน 것뿐이에요. นี้เป็นหลักฐานในเรื่องราวเหล่านี้โดยผ่านอิสากและเลเบคาเท่านั้นเอง 저와 여러분들은 어제도 오늘도 내일도 ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานวันนี้และวันพรุ่งนี้ 누군가가 우리에게 질문했을 때 ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาถามกับเรา 확실하고도 명확한 답이 있어야 되는 ขอให้ 거예요. เรามีคำตอบที่มั่นใจและชัดเจนครับ 하나님이 저와 여러분들을 하나님의 딸로 하나님의 아들로 ว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นลูกสาวและลูกชายของพระองค์ 그래서 우리를 믿음의 사람으로 และให้เป็นคนแห่งความเชื่อ 그래서 우리의 가장 큰 신분은 뭐냐? และสถานภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรานั้นคืออะไร 내가 남들한테 보여지는 그런 신분 이전에 우리 자신에 있어서의 신분은 우리는 믿음의 사람들이라는 ก่อน 거예요. ที่จะเป็นสถานภาพที่ให้คนอื่นมองเห็น เรามีสถานภาพที่เป็นคนแห่งความเชื่อครับ 여러분들의 겉으로 보여지는 직책 직업이 여러분을 지켜주지 ตำ 않아요. แหน่งและหน้าที่อาชีพของเราที่ตามองเห็นไม่ได้ช่วยปกป้องเรานะครับ 필요한 거지만 มันเป็นสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น 중요한 거지만 มันเป็นสิ่งที่สำคัญเท่านั้น 영원히 나를 지켜주는 나의 신분은 믿음의 사람이 되는 แต่ 거예요. สถานภาพที่ปกป้องเราจนถึงนิรันดร์นั้น คือการที่เราเป็นคนแห่งความเชื่อครับ 그게 구원받은 자의 นั่นแหละ 특권이지요. ครับคือสิทธิพิเศษของผู้ที่ได้รับความรอด 저와 여러분들은 구원받은 거예요. เราได้รับความรอดครับทุกท่าน 세상 사람들이랑 비교할 때 딱 한 가지예요. เวลาเปรียบเทียบกับคนในโลกมันต่างกันแค่อย่างเดียวครับ 세상 사람들은 구원받지 않았는데 우리는 구원받은 거예요. คนในโลกไม่ได้รับความรอดแต่เราได้รับความรอด 근데 그 구원은 선물이라 했어요. แต่ความรอดนั้นเป็นของขวัญ 선물이 아니고는 우리가 받을 수가 없어요. เพราะถ้าไม่ใช่ของขวัญเรารับไม่ได้หรอกครับความรอดนี้ 근데 여러분 구원이 선물이라 했으면 แต่ทุกท่านครับถ้าความรอดเป็นของขวัญ 선물의 특징이 뭐지요? เอกลักษณ์ของของขวัญนั้นคืออะไรครับ 선물은 기뻐야 돼요. ของขวัญต้องยินดีครับเมื่อได้รับ 그 선물은 힘이 나게 해요. แล้วมันจะทำให้เรามีกำลังครับ 그러니까 우리는 구원받은 자로서 기뻐야 되고 힘이 나야 되는 거예요. งั้นเราเป็นผู้ที่ได้รับความรอดเราต้องยินดีและมีกำลังครับ 근데 그 선물을 받고도 기쁘지 않다, 힘이 나지 않는다? แต่เราได้รับความรอดแล้วเราไม่ยินดีเราไม่มีกำลัง 그건 선물이 아니지요. นั่นหมายความว่าเราไม่ได้รับมาเป็นของขวัญ 그 선물을 날마다 생각하면서 기뻐야 그게 힘이 돼야 진짜 선물이지요. มันจะเป็นของขวัญจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเรายินดีในทุกวันและมีกำลังในทุกวัน เพราะความรอดที่เราได้รับ 마찬가지로 구원받은 우리가 왜 힘이 없느냐? เช่นเดียวกันครับเราที่ได้รับความรอดแล้วทำไมไม่มีกำลัง 구원받은 사실에 기뻐하지 않고 아직 힘이 안 되기 때문에 그런 거예요. เพราะไม่ยินดีและไม่ได้รับกำลังจากความจริงที่ว่าเราได้รับความรอดครับ 그러나 우리와 상관없이 แต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา 그 구원은 선물이고 ความรอดนั้นเป็นของขวัญอยู่แล้ว 그건 반드시 기쁜 거고 และความรอดนั้นเป็นสิ่งที่ยินดีอยู่ 그건 แล้ว 반드시 힘이 나는 거예요. และเป็นกำลังอยู่แล้ว 이 구원의 소식 복음을 가지고 ขอให้เราถือครองความรอดและข่าวประเสริฐนี้ 한 주간 현장 가운데 승리하시는 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และ 축복합니다. มีชัยชนะในทุ่งนานะครับขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 우리가 죄인 되었을 때 ในตอนที่เราเป็นคนบาปนั้น 우리가 연약했을 ใน 때 ตอนที่เราอ่อนแอ 우리가 하나님의 진노의 자리에 있을 ในตอน 때 ที่เราเป็นผู้ที่สมควรแก่การลงโทษ
그리스도를 보내주사 우리를 구원해 주신 거 พระอง 감사합니다. ค์ทรงประทานพระเยซูคริสต์มาให้และให้ความรอดแก่เราเราขอพระคุณพระองค์ 구원받은 자로 믿음의 사람으로 살아가게 하여 ขอให้ 주옵소서. เราจะดำเนินชีวิตเป็นผู้ที่ได้รับความรอดเป็นผู้ที่มีความเชื่อ 예수 그리스도 이름으로 อ 기도드립니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.